Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ขอต้อนรับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับในวันนี้ครับรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรายการที่จะออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับเวลา 9:30 น.ถึงเวลา 11 น.ครับชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะครับกับเนื้อหาสาระที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเกี่ยวกับการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามนะครับเราจะทำอย่างไรครับให้บ้านของเรานั้นเต็มไปด้วยกับสภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยกับบรรยากาศของอันอิสลามครับรายการของเราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการที่เราจะมาสนทนากันในเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับและในวันนี้ครับพบกับผลบุคอรีอันกะรีมีนะครับในรายการครับร่วมกับพิธีกรอีกคนหนึ่งครับอาจารย์นาอิมวงเสงี่ยมครับนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับเชิญเลยครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับทางบ้านที่เราได้มีโอกาสมาพบกันพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับก็สัปดาห์ที่แล้วครับอาจารย์บุคอรีเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหลักการทั่วไปของอิสลามจุดเด่นของอิสลามว่าอิสลามเนี่ยมีจุดเด่นสมควรที่จะนำเอามาเป็นวิถีชีวิตสมควรที่จะเอามาสร้างบ้านอย่างไรบ้างในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรครับประเด็นสำคัญมากนะครับในวันนี้ครับท่านพี่น้องครับที่กำลังรับชมทางบ้านครับประเด็นในวันนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญไม่น้อยไปกว่าประเด็นอื่นๆเลยนะครับและอาจจะเรียกว่าเป็นประเด็นแรกๆนะครับในการที่เราจะยึดเอาเป็นหลักในการสร้างบ้านด้วยซ้ำนะครับเพราะก่อนที่เราจะมีบ้านนะครับไม่ได้หมายถึงบ้านเดิมนะครับหมายถึงบ้านใหม่ที่เราจะต้องสร้างเนี่ยนะครับสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่เราจะต้องศึกษานะครับประเด็นในวันนี้ครับอาจารย์นาอีมครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกคู่ครองนะครับการเลือกคู่ครองที่เป็นความสำคัญอย่างมากนะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับในการศึกษาว่าการเลือกคู่ครองเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของอะไรบ้างนะครับจะต้องศึกษาให้ชัดเจนเลยอย่างที่เข้าใจกันนะครับว่าการเลือกคู่ครองเนี่ยไม่ใช่แค่การเลือกคบเพื่อนวัน2วันแล้วก็จบนะครับแต่มันเป็นอะไรที่มันยืนยาวแล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเราก็จะต้องศึกษากันนะครับประเด็นสำคัญในวันนี้ในเรื่องของการเลือกคู่ครองเนี่ยนะครับอาจารย์นาอิมพอได้ยินเรื่องนี้แล้วเนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรเป็นอันดับแรกครับครับจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องคู่ครองการเลือกกับคู่ครองมันมี2หัวข้อหรือว่า2คำ2คีย์เวิร์ดแหละประเด็นแรกคือเกี่ยวกับการเลือกจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกียรติให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเลือกปฏิบัติเลือกกระทำเนี่ยได้มากมายหลากหลายแม้จะมีความดีที่อัลลอฮฺสั่งใช้ความชั่วที่อัลลอฮฺห้ามเนี่ยแต่อัลลอฮฺเปิดอิสระให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้อัลลอฮฺได้บอกว่าวะละกอดกัรรอมนาบะนีอาดัมแท้จริงเราได้ให้เกียรติกับมนุษยชาตินั่นหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำเหมือนกับมนุษย์เขาอาจจะไม่มีอารมณ์ไม่มีความต้องการอย่างเช่นบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยลายะซูนัลลอฮะมาอัมรหุมวะยัฟอาลูนะมายุมารูนจะไม่ฝ่าฝืนในคำสั่งของอัลลอฮ์และปฏิบัติเฉพาะสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เท่านั้นส่วนสัตว์อื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกทำเหมือนกับที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้นะครับดังนั้นเนี่ยมองว่ามันเป็นเกียรติเป็นสถานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกให้เนี่ยสูงส่งกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นเลยนะฮะแล้วก็พอดูแล้วเนี่ยมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเขาทั่วๆไปเนี่ยเขาก็มีอะไรที่ต้องเลือกทำอยู่ประจำอย่างในวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกชมรายการนี้หรือชมรายการอื่นหรือว่าเลือกไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำได้ดังนั้นในหลักการอิสลามจึงมีฮุกมเขาเรียกว่าอะห์กามชะรอียะห์เนี่ย5ประการซึ่งการเลือกทำในแต่ละอย่างของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ5ประการนี้ไม่เป็นวาญิบก็เป็นซุนนะห์ไม่ซุนนะห์ก็มุบาห์หรือไม่ก็มักรุฮ์หรือว่าฮารอมมุบาห์มักรุฮ์ฮารอมท่านพี่น้องที่กำลังรับชมทางบ้านอาจจะต้องขยายความให้เข้าใจนิดนึงก็คือสิ่งที่วาญิบจำเป็นต้องกระทำหรือว่าสิ่งซุนนะห์คือส่งเสริมให้กระทำตามหลักศาสนาหรือมุบาห์คือสิ่งที่อนุญาตให้กระทำก็ได้ครับแล้วก็สิ่งมักรุฮ์คือสิ่งที่ไม่ควรที่จะกระทำน่ารังเกียจแล้วก็สิ่งฮารอมคือสิ่งที่ต้องห้ามเลยกิจวัตรประจำวันของมนุษย์เนี่ยก็จะมีสิ่ง5ประการเนี้ยก็ไม่หลีกจาก5ประการนี้ประการ1ประการใดแล้วก็มาดูกันว่าแล้วการเลือกคู่ครองเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนมันถึงขั้นที่จำเป็นไหมการแต่งงานเนี่ยศาสนามีความรู้สึกไงทำไม
ต้องมีคู่ครองด้วยครับปกติแล้วเวลาเราจะทำอะไรเราต้องมีเหตุผลใช่ไหมอาจารย์บุคลีทำไมเราต้องมีคู่ครองถ้ามีคนถามเนี่ยอาจารย์บุคลีจะตอบทำไมต้องเลือกด้วยคู่ครองเดี๋ยวนี้เขามีแฟนกันก็ได้เราไม่ต้องมีคู่ครองก็ได้เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเสียหายเลยครับผมเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับหลายคนก็อาจจะพูดกับประโยคนี้นะครับในเรื่องของการเลือกคู่ครองว่าทำไมครับเราจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาเนี่ยเราเห็นว่าเราชอบคนเนี้ยเราอยากจะอยู่กับคนเนี้ยโดยที่เราไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมีคู่ครองอะไรที่ต้องเป็นทางการเลยก็อยู่กันได้นะครับแต่อยู่กันได้และมีปัญหาแน่นะครับก็จะมีปัญหาตามมานะครับอย่างที่เราได้เห็นกันในสังคมนะครับคนที่อยู่กินกันนะครับโดยที่ไม่ถูกต้องตามการอนุมัติตามการอนุญาตของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับก็จะมีระยะเวลาที่มันสั้นกว่าและจะมีปัญหาตามมาอย่างมากมายในเรื่องของความรับผิดชอบเพราะเราอยู่กันโดยที่เราไม่ผูกมัดกันเราไม่ได้ผูกพันกันนะครับนอกจากคำสัญญาที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมอบให้แก่กันบอกว่าฉันจะอยู่กับเธอไปจนวันตายนะครับประโยคนี้เราอาจจะเคยได้ยินกันนะครับในสำนวนที่วัยรุ่นทั้งหลายนะครับที่ไม่ได้อยู่ในกรอบของอิสลามเนี่ยนะครับจะนำไปใช้กันนะครับจะอยู่กันไปจนวันตายหรือว่าอย่างไรก็ตามนะครับแต่พอมีบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้แล้วต้องบอกว่าฉันไม่ขอรับผิดชอบใดๆนะครับนี่มันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจากการที่ไม่ใช้คำว่าคู่ครองนะครับไม่ใช้คำว่ากรอบของการดำเนินชีวิตอย่างมีพันธสัญญาซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์หรือว่าสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมาเป็นคู่อยู่แล้วเมื่อกี้ก็ไม่เป็นเรื่องที่แปลกว่าสิ่งนั้นจะสู้กับคู่สิ่งนี้ผู้ชายจะคู่กับผู้หญิงเนี่ยจะไม่แปลกว่าอันนะฮูคอลักซาวจัยนิซะกะรอวัลอุนซาแล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยได้สร้างมาเป็นคู่ทั้งเพศชายและเพศหญิงอาจารย์บุคอรีครับเราไปดูสิ่งต่างๆเนี่ยก็พบแบบนี้จริงๆไปดูที่พืชก็จะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียสัตว์ก็จะมีเพศผู้เพศเมียมนุษย์ก็จะมีแบบนี้แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เหมือนกับมนุษย์เราดูทีละอย่างดูที่พืชเนี่ยมันไม่มีอารมณ์ความใคร่อัลเลาะห์ไม่ได้สร้างมันมาดังนั้นเนี่ยจะให้พืชเกสรตัวเมียรู้สึกอะไรกับเกสรตัวผู้เนี่ยไม่มีอัลเลาะห์ก็สร้างธรรมชาติมาว่าให้ลมเนี่ยพัดเอาเกสรเนี่ยมันผสมพันธุ์กันให้มีการมีสามารถที่จะมีลูกหลานหรือว่ามีพืชพันธุ์ต่อมาในรุ่นต่อมาเนี่ยได้อย่างสัตว์เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกทางเพศอารมณ์ทางเพศมีเหมือนกันแต่ว่าสัตว์มันไม่เหมือนกับมนุษย์อาจจะมีเป็นช่วงฤดูหรืออาจจะมีแบบชนิดที่ไม่จำกัดหมายถึงว่าเขาอาจจะเห็นแม่ของตัวเองที่ให้กำเนิดเข้ามาเนี่ยแล้วเขารู้สึกทางเพศแล้วเขาก็อาจจะร่วมประเวณีกับแม่ตัวเองได้แต่มนุษย์เนี่ยอัลเลาะห์เลือกต่างหากไม่เหมือนกับสัตว์เหล่านั้นมนุษย์เนี่ยมีสติปัญญาไม่ใช่ว่าเจอใครแล้วสามารถที่จะแสดงความรักให้กับคนนั้นเนี่ยได้เลยถ้าไม่อยู่ในกรอบของความคิดสติปัญญาของมนุษย์และยิ่งมุสลิมแล้วเนี่ยเขามีศาสนาเนี่ยมาคอยกำกับว่าเวลาคุณจะปฏิสัมพันธ์กับใครที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยมันต้องมีกรอบนะถ้าไม่มีกรอบเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับลมพัดไปก็ไปเจอเกสรตัวเมียก็ไปปิ๊งกันในทีนึงไปอยู่กันตรงนั้นนะฮะหรือว่ามีความรู้สึกแล้วก็แสดงออกเลยมันก็จะเป็นเหมือนกับสัตว์หรือว่าพืชแต่มุสลิมหรือว่ามนุษย์เนี่ยเรามีสติปัญญาที่อัลลอฮ์เนี่ยให้เกียรติกับเราดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่แตกต่างกับสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยชัดเจนเลยนะครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับในอายะห์กุรอานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามินกุลลิชัยคอลักนาซาวจัยละอัลละกุมตะซักกะรูนนะครับพระองค์อัลลอฮ์ได้บอกพูดถึงสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ได้สร้างมาเนี่ยนะครับสร้างมาเป็นคู่อย่างที่อาจารย์นาอิมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นมนุษย์เป็นพืชหรือนอกเหนือจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับเช่นท้องฟ้าคู่กับแผ่นดินความสว่างคู่กับความมืดนะครับดวงจันทร์คู่กับดวงอาทิตย์และต่างๆมากมายเลยที่พระองค์ได้สร้างมาและพระองค์ก็ใช้คำว่าสร้างเป็นคู่ด้วยนะครับจนมีบางคนเข้าใจว่าไอ้คำว่าเป็นคู่เนี่ยเข้าใจถึงขั้นมาลาอิกะห์เลยครับแวะประเด็นนี้นิดนึงครับเกี่ยวกับในเรื่องของความเข้าใจในอายะห์กุรอานเมื่อสักครู่นี้นะครับที่พูดถึงพระองค์ได้ทรงสร้างทุกอย่างเป็นคู่เนี่ยนะครับมีบางคนครับเข้าใจว่ามาลาอิกะห์เนี่ยพระองค์ได้สร้างเป็นคู่เหมือนกันมีเพศชายเพศหญิงเหมือนกันแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถูกระบุเอาไว้นะครับไม่ได้ถูกระบุเอาไว้ว่าพระองค์ได้สร้างมาลาอิกะห์มีเพศชายหรือเพศหญิงหรือมาลาอิกะห์จะมีเพศเนี่ยไม่ใช่แต่สิ่งที่มาคู่หรือว่าตรงกันข้ามกับมาลาอิกะห์ก็คือชัยฏอนหรือว่าญินแค่นั้นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่พระองค์ได้สร้างเป็นคู่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเพศชายเพศหญิงเสมอไปใช่นะครับไม่ใช่จะเป็นเพศชายเพศหญิงมนุษย์ก็อาจจะตรงข้ามกับชัยฏอนหรือว่ายินนะครับเป็นสิ่งถูกสร้างที่เป็นเบาของเราเหมือนกันแต่อยู่คนละสถานะ
นะครับอันนี้ก็คือความเป็นคู่ที่พวกเราได้สร้างมานะครับแต่ประเด็นในวันนี้นะครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับคู่ครองนะครับนี่ก็คือความสวยงามที่พวกเราได้ให้เกียรติกับบรรดาลูกหลานของนบีอาดัมหมายถึงมนุษย์นั่นเองนะครับให้เกียรติที่การดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากพืชแตกต่างจากสัตว์นะครับเป็นความสวยงามมากๆนะครับที่เราได้ยกเกียรติตรงนี้ครับอาจารย์บุคคลประเด็นสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งธรรมชาติเนี่ยเรามาพิจารณาแล้วเนี่ยมันเป็นจริง100%ครับทำไมฮะเรามาดูนะครับอาจารย์บุคคลีว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีมนุษย์เนี่ยเมื่อกี้เราทราบทุกคนเนี่ยไม่ปฏิเสธว่ามนุษย์เนี่ยมีอารมณ์เมื่อเจอเพศตรงข้ามจะมีความรู้สึกถ้าใครไม่มีความรู้สึกเนี่ยอาจจะเป็นอีกประเภทหมายถึงว่าอาจจะเป็นจำนวนน้อยแต่มนุษย์ทั่วไปจะมีความรู้สึกอิสลามเนี่ยวางตรงกลางมันมีขวาตกขอบกับซ้ายตกขอบขวาตกขอบคนที่เขาบอกว่าเรามีสิทธิเสรีภาพทางด้านเพศเราจะมีความสุขกับใครก็ได้ตราบใดที่เขาและเราเนี่ยยินยอมซึ่งกันและกันอันนี้คือไม่มีกรอบเลยอีกฝั่งหนึ่งเราบอกว่าเขาปฏิเสธว่าอารมณ์เนี่ยมันคือสิ่งที่ต่ำก็เลยมีลัทธิที่บอกว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสตรีเพศซึ่งทั้งสองอย่างนี้ถ้าบอกว่าเราไปเลือกฝั่งหนึ่งฝั่งใดเนี่ยผิดทั้งคู่เลยซ้ายสุดขวาสุดไม่ได้จะซ้ายสุดเราบอกว่าปฏิเสธเรื่องทางเพศเพราะว่าการเพศเนี่ยมันเกี่ยวกับอารมณ์มนุษย์เนี่ยต้องขจัดกิเลสมนุษย์ต้องไม่มีอารมณ์ไม่ใช่ถ้าถามว่าแล้วคุณเนี่ยเกิดมาจากใครก็เกิดมาจากอารมณ์ของคุณพ่อและคุณแม่แล้วก็เกิดมาแล้วยิ่งคนดีถ้าสมมุติว่าคนดีเราบอกว่าเราต้องการเป็นคนดีแล้วเราไม่ไปมีลูกหรือว่าไม่แต่งงานเนี่ยไม่มีทายาทเป็นคนดีไม่มีทายาทเป็นคนดีก็แสดงว่าเราปล่อยให้ใครอ่ะก็ให้คนที่มีความเสรีทางเพศเนี่ยแหละทางสังคมอย่างก็เลยมีคนที่มีแต่คนไม่ดีเนี่ยออกมาแต่อิสลามในตรงกลางอิสลามเนี่ยไม่ยอมรับที่จะให้มีเสรีทางเพศขณะเดียวกันอิสลามก็บอกว่าการแต่งงานเนี่ยมีการมีความสุขทางเพศเนี่ยมีนี่คือสายกลางที่แท้จริงนะครับเป็นอะไรที่สอดคล้องกับคำว่าธรรมชาติมากๆเลยธรรมชาติเพราะหากว่าถ้าหากว่าสิ่งที่มันไม่ได้ถูกวางกรอบด้วยกับธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่อาจารย์นาอิมบอกเนี่ยมันเกิดขึ้นในสังคมแล้วนะครับคนที่เขาไม่ยุ่งกับในเรื่องของการอยู่ร่วมกันระหว่างชายหญิงนะครับการอยู่ร่วมกันระหว่างเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับโดยมีกรอบเนี่ยเขาก็ไม่เอานะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่เอากรอบนะครับหมายถึงฉันจะอยู่อย่างเงี้ยโดยที่ไม่เอากรอบเลยนะครับก็มีในสังคมนะครับก็เกิดปัญหาตามมาอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยทั้งคู่เลยนะอาจารย์บุคคลีว่าสมมุติว่าคนที่บอกว่าฉันไม่ต้องการที่จะอยู่กับเพศตรงข้ามแล้วต้องการจะปลีกตัวอิสลามเนี่ยห้ามนบีถึงกับห้ามมีคนหนึ่งมี3คนมาหานบีหนึ่งในคนนั้นเขาบอกว่านบีทำอิบาดะห์เยอะขนาดนี้เนี่ยเราต้องทำเยอะกว่าฉันจะไม่แต่งงานแล้วนบีบอกว่าฟามันรอกิบะอันซุนนตีฟาเลซามินนีใครที่รังเกียจซุนนะคือการแต่งงานของฉันเนี่ยไม่ใช่พวกของฉันนบีถึงขนาดบอกว่าไม่ใช่พวกเลยเพราะว่าการไม่แต่งงานเนี่ยถ้าคุณบอกว่าฉันไม่แต่งงานเอาแล้วที่คุณไม่แต่งงานคนนี้ก็บอกไม่แต่งงานถ้าทั่วโลกเขาบอกแบบนี้ล่ะมนุษย์จะอยู่ได้ไหมมนุษย์ก็อยู่ไม่ได้ไม่สามารถสูญพันธุ์หรือถ้าอีกแบบหนึ่งคือใครก็ได้จะอยู่กับใครก็ได้จะอยู่กันกี่คู่ก็ได้แบบไม่มีขอบมันก็สูญพันธุ์เหมือนกันหมายถึงว่ามนุษย์ก็จะเกิดโรคมนุษย์ก็จะมีปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นมากที่เห็นกันในสังคมแล้วตอนนี้ก็มีนะครับเป็นโรคที่ร้ายแรงแล้วก็น่ากลัวแล้วอาจจะยังรักษาไม่หายขาดด้วยนะครับที่หายเนี่ยอัลลอฮ์ช่วยนะครับที่หายเนี่ยอัลลอฮ์ช่วยต้องการจะเป็นตัวอย่างเฉยๆในสังคมนะครับก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดปัญหาตามมาอย่างมากมายในสังคมนะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้เลือกเฟ้นเราไม่ได้รู้จักการใช้ชีวิตแบบคู่ที่มันถูกต้องตามหลักการของกรอบที่พระเจ้าได้วางมานะครับท่านบุคคลีครับผมเคยได้ยินมานะครับข้อมูลของประเทศเมืองจีนตอนนี้คือจากการที่เขาคุมกำเนิดให้มีลูกแค่คนเดียวในยุคแรกเนี่ยลูกคนนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีพี่น้องอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ก็เป็นลูกคนเดียวแต่พอลูกคนนั้นเนี่ยไปแต่งงานกับลูกอีกคนนึงซึ่งเป็นลูกคนเดียวเหมือนกันปัญหาคืออะไรครับคุณพ่อคุณแม่เวลาเขาไปเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยมีลูกอีกก็เป็นลูกคนเดียวเขาไม่มีพี่น้องแสดงว่าลูกของเขาเนี่ยไม่มีอาไม่มีน้าไม่มีลุงไม่มีป้าก็เริ่มมีปัญหาเลยสิแสดงว่าครอบครัวเนี่ยระบบครอบครัวเนี่ยสั่นแหละนั่นคือระบบที่เขาปฏิเสธการมีลูกหรือว่าการมีครอบครัวอย่างสิงคโปร์ตอนนี้ก็มีปัญหาใช่ไหมฮะปัญหาคือต้องการให้เงินเดือนกับคนที่มีลูกคนที่แต่งงานคนที่มีลูกคนแรกให้เท่านี้คนที่มีลูกคนที่2เนี่ยก็จะให้เพิ่มขึ้นอีกนั่นคืออะไรนั่นคือการที่มนุษย์เนี่ยผินออกจากธรรมชาติที่ถูกต้องไปใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีคู่ครองแล้วก็เขาอาจจะมีความสุขทางเพศในทางอื่นแต่ว่าถ้าไม่มีคู่ครองมันก็ไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่มีลูกที่จะตามมาคนสิงคโปร์ตอนนี้เนี่ยเขาต้องการคนงานปัจจุบันเนี่ย
คนที่มีเป็นวัยสูงวัยเนี่ยมากหรือว่ามีระยะห่างกับคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยวัยเด็กเนี่ยมากหมายถึงคนวัยกำลังทำงานเนี่ยไม่มีปัญหาก็เกิดขึ้นอันเนื่องจากการที่เขาเนี่ยคุมกำเนิดหรือว่าไม่สนับสนุนให้คนเนี่ยมีครอบครัวในตอนแรกครับผมพูดถึงเรื่องของจำนวนระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยนะครับหรือว่าคนชรากับเด็กระดับเล็กๆเนี่ยนะครับมันมีการวิจัยกันนะครับในเรื่องของจำนวนประชากรแถบยุโรปเนี่ยนะครับพบว่าจำนวนเด็กมากกว่าผู้ใหญ่แล้วพบว่ามุสลิมส่วนใหญ่ที่เป็นประชากรที่อยู่ในแถบประเทศยุโรปเนี่ยนะครับเป็นมุสลิมที่เป็นเด็กมากกว่าเนื่องจากอะไรล่ะครับครอบครัวมุสลิมแต่งงานกันมีลูกมีหลานกันนะครับทำให้จำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นจำนวนของลูกหลานมุสลิมนะครับในขณะที่มีบางลัทธิที่อยู่ในยุโรปเนี่ยเขาไม่แต่งงานนะครับเขาไม่แต่งงานเขาก็ไม่มีลูกนะครับแล้วหลายๆคนก็มองว่าทำไมมุสลิมเพิ่มมากขึ้นเพราะมุสลิมมีลูกมีหลานและก็สนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยต้องรู้จักกรอบของคำว่าคู่ครองด้วยนะครับว่าวิธีการเลือกคู่ครองเนี่ยการใช้ชีวิตแบบคู่ครองเนี่ยนะครับมันจะต้องสังเกตและก็พิจารณาที่อะไรบ้างนะครับต้องพิจารณาที่อะไรบ้างในเรื่องของการเลือกคู่ครองว่าที่พระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ตัวอย่างคู่ครองเนี่ยพูดถึงคู่ครองเนี่ยคู่ครองแรกเลยหรือว่าคู่แรกๆเลยครับอาจารย์นาอิมครับที่เราสามารถเอามาเป็นตัวอย่างได้เนี่ยแล้วก็พอที่จะนึกได้ตอนนี้อาจารย์นาอิมนึกถึงคู่ครองของใครเป็นอันดับแรกถ้าคู่แรกก็คือบิดาของเราท่านแรกก็คือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามใช่ไหมก็เป็นท่านแรกที่เกิดมาอยู่บนโลกนี้อัลเลาะห์ให้มาอยู่บนโลกนี้แล้วก็ตอนก่อนอยู่บนโลกนี้อยู่บนสวรรค์ใช่ไหมครับและท่านรู้สึกเหงาหรือวังเวงไม่มีคู่อัลเลาะห์ก็ไม่ได้สร้างผู้ชายหรือว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยให้มาเป็นคู่เพราะว่าเพื่อนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ผู้ชายเนี่ยหายเหงาได้อัลเลาะห์สร้างผู้หญิงพระนางฮาวาเนี่ยมาเป็นคู่กับนบีอาดัมและหลังจากนั้นมาถ้าเราลองนับนะก็จะมีลูกหลานแล้วก็ไล่ลงมาจนกระทั่งถึงเราเนี่ยปรากฏว่าเราไปดูตั้งแต่เราขึ้นไปจนถึงนบีอาดัมเนี่ยทุกคนเนี่ยมีคู่ครองหมดเลยพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายทวดที่เป็นพ่อแม่ของปู่ย่าตายายของเราแล้วก็เป็นพ่อแม่ขึ้นไปทุกคนเนี่ยมีคู่หมดเลยใช่ ทุกคนอยู่บนธรรมชาติหมดเลยไปถึงนบีอาดัมก็เป็นคนที่มีคู่ซุบฮานัลลอฮ์แล้วเราล่ะจะเป็นคนที่แปลกตระกูลของเราหรือคือตระกูลของเราเนี่ยมีคู่หมดเลยแล้วเราจะเป็นคนที่แปลกในตระกูลของเราไม่ได้ละเราก็ดูขัดกับธรรมชาติมากเลยขัดกับธรรมชาติมากเพราะเราเองเรามีพ่อมีแม่นะครับเราก็ต้องนึกในมุมกลับกันว่าแล้วถ้าเราจะมีลูกโดยที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ว่าเราจะสร้างธรรมชาติที่มันผิดอย่างนั้นนะครับเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยอย่างที่อาจารย์นาอิมพูดชัดเจนนะครับในเรื่องของการต่อยอดไปจนกระทั่งถึงคู่แรกเลยคือนบีอาดัมแล้วก็ท่านหญิงฮาวาเนี่ยนะครับก็เป็นคู่เหมือนกันนะครับอันนี้คือตามความจริงของอิสลามศาสนาที่อยู่ในอิสลามแต่บางคนเขาบอกว่ามนุษย์พัฒนาการวิวัฒนาการมาจากลิงหรือว่ามาจากสัตว์ที่เป็นเซลล์เดียวอันนี้ก็คือความเชื่อที่เลวไหลหรือว่าไร้สาระเขาไม่นับว่าเป็นส่วนที่เป็นความจริงหรือเป็นธรรมชาติที่มาจากอัลเลาะห์นะครับคงไม่มีใครรู้สึกดีใจนะครับว่าพอได้ยินว่าอ๋อนี่ปู่ย่าตายายของฉันเป็นลิงนะครับหรือว่าปู่ย่าตายายของฉันเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับก็คงจะเป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะตอนนี้สัตว์ที่ว่าก็ยังอยู่นะครับถ้าหากว่าเป็นการพัฒนาจริงสัตว์ที่ว่าอาจจะต้องหายไปแล้วนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเรานะครับว่าพระองค์อัลเลาะห์ได้สร้างพวกเรามาจากดินใช่นะครับแล้วก็ขอแวะประเด็นนี้คือว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่าลิงเนี่ยเหมือนกับมนุษย์นะลักษณะเนี่ยคล้ายกันหรือว่ามันจะเป็นฮิกมะห์ที่อัลเลาะห์เนี่ยให้เราได้เห็นว่าเนี่ยลิงเนี่ยเหมือนกับมนุษย์มีมือมีขาแต่ที่มันไม่มีเหมือนมนุษย์คือสมองอะสติปัญญาที่อัลเลาะห์ให้มาลองดูสิลิงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แบบไหนและมนุษย์เนี่ยอัลเลาะห์ให้เกียรติขนาดไหนมีอารยธรรมเป็นยังไงบ้างและเราจะไม่ขอบคุณอัลเลาะห์ด้วยการที่เราปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบและลิงเนี่ยก็เขาก็สามารถที่จะหาคู่ครองเขาอาจจะมีวิธีการที่จะเลือกคู่ครองของเขาว่าดูว่าใครเนี่ยแข็งแรงสัตว์บางชนิดก็อาจจะมีแบบนี้เขาดูว่าเขามีวิธีการเลือกคู่ครองเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีเลยทีเดียวดูว่าอันไหนแข็งแรงกว่าลองดูซิกวาง2ตัวนี้ฉันเป็นตัวเมียใครแข็งแรงกว่าใครชนะได้เป็นคู่ครองเขาต้องการสายพันธุ์ที่แข็งแรงแต่มนุษย์เนี่ยแข็งแรงเดี๋ยวพอเขาใช้บุคลิกไม่พอแน่นอนนะครับเพราะมันต้องใช้ปัจจัยหลายๆอย่างในการที่เราจะเลือกคนที่จะมาอยู่คู่กับเรานะครับผู้หญิงอาจจะมองว่าผู้ชายจะต้องแข็งแรงนะครับจะได้ดูแลเขาได้ปกป้องเขาได้ให้การเขาเรียกอะไรความอบอุ่นนะครับแล้วก็ให้การคุ้มครองดูแลได้แต่ไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนเพราะถ้าหากว่ามีแต่ความแข็งแรงอย่างเดียวนะครับไม่มีความอ่อนโยนเลยไม่มีความเฉลียวฉลาดเลยนะครับไม่มีอย่างอื่นตามมาที่สมควรที่จะต้องมีเนี่ยนะครับก็คงไม่เลือก
นะครับจะเลือกที่แข็งแรงอย่างเดียวก็คงไม่ใช่แล้วนะครับ ครับ แสดงว่าต้องมีวิธีการเลือกด้วย แหละ ต้องมีวิธีการเลือก วิธีการเลือก ครับจริงๆแล้วเรื่องวิธีการเลือกเนี่ยนะครับเราก็คงจะต้องมองในคนดีอะนะถ้าจะพูดตามภาษาง่ายๆนะครับเราเห็นว่าคนนี้เป็นคนดี เราก็อยากที่จะได้เขามาเป็นคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วอยากจะได้เขามาเป็นคนที่คอยให้การดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือกับการดำเนินชีวิตของเราตลอดนะครับแต่อิสลามเนี่ยมีบอกเอาไว้อย่างละเอียดเลยในเรื่องของการเลือกคู่ครองนะครับซึ่งอาจารย์นาอิมมีอะไรนำเสนอในเรื่องของการเลือกคู่ครองในช่วงแรกบ้างครับครับผมก็ในเวลาประมาณ10 นาทีในช่วงแรกนี่แล้วการเลือกคู่ครองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาตรฐานทั้งกับฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงท่านนบีให้มาตรฐานกับฝ่ายชายหรือว่าบอกเป็นภาพรวมเนี่ยบอกว่าตุนกะฮุลมัรอะตุลิอัรบะผู้หญิงจะถูกแต่งงานด้วยหมายถึงผู้ชายจะเลือกผู้หญิงเนี่ยด้วยเหตุผล4ประการลีมาลิฮาวาลีนาซาบีฮาวาลีจามาลิฮาวาลีดีนิฮา4ประการคือเนื่องจากทรัพย์สินตระกูลความสวยงามแล้วก็เนื่องจากศาสนาแต่นบีขมวดปมตอนท้ายว่าฟัสบิซาติดดีนตาริบัตยาดากะจงเลือกคนที่มีศาสนาแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะฮะนี่คือหะดีษที่เราเนี่ยอาจจะได้ยินกันมาพอสมควรแต่เราลองจะมาดูรายละเอียดสิว่า4ประการนี้จริงๆแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ได้ห้ามนะว่าให้มีเงินให้มีตระกูลหรือว่าเป็นคนสวยคนหล่อนบีไม่ได้ห้ามประเด็นตรงนี้แต่นบีขมวดปมว่าคือคุณจะมีอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญคือให้เลือกคนที่มีศาสนาถ้าคนที่มีศาสนาแล้วก็มีความสวยด้วยดีไหมไม่ได้ครับดีคือนบีสนับสนุนด้วยซ้ำว่าให้ดูผู้หญิงเนี่ยก่อนที่จะแต่งงานว่าดูว่าคุณพอใจไหมมีซอฮาบะห์คนหนึ่งมาหานบีบอกว่าฉันไปขอผู้หญิงมาจะแต่งงานแล้วนบีถามว่าดูเขาหรือยังบอกยังไม่ได้ดูไปดูซิเพราะในตาของชาวอันซอรเนี่ยมีอะไรบางอย่างนบีก็สอนให้ดูนี่คือในด้านความรูปร่างความสวยเนี่ยนบีก็ให้ดูด้วยทรัพย์สินก็อาจจะดูความเหมาะสมก็ไม่มีปัญหาตระกูลก็อาจจะดูได้แต่อย่าให้ประเด็นเหล่านี้มาเป็นประเด็นหลักโดยที่ไม่คำนึงศาสนาเพราะจะมีปัญหาแน่นอนถ้าคนมีอย่างอื่นแล้วไม่มีศาสนาอย่างที่เราอาจจะเห็นกันโดยทั่วไปแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยทั้งทรัพย์สินทั้งตระกูลทั้งความสวยเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเพียงแค่ภายนอกซึ่งมันไม่ได้ภายในนบีเนี่ยสอนให้ดูจากข้างในบางทีคนอาจจะไม่สวยครับอาจารย์บุคอรีแต่ว่าเขามีศาสนาเนี่ยสามารถไม่มีเงินนะสามารถทำให้เงินที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอได้ผู้หญิงที่มีศาสนาผู้หญิงที่มีศาสนาสามารถทำให้ตระกูลดีได้เพราะแต่งกับคนมีศาสนาลูกหลานเนี่ยจะเป็นลูกหลานคนดีแล้วตระกูลก็จะดีไปด้วยมากกว่านั้นผู้หญิงเนี่ยถึงแม้หน้าตาจะไม่สวยแต่ผู้ชายเนี่ยเมื่อมองไปยังผู้หญิงที่มีศาสนามีมารยาทที่ดีแล้วเนี่ยก็จะพอใจในตัวของนางเนี่ยได้ก็นี่คือมาตรฐานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมอบให้กับผู้ชายในการที่จะเลือกสตรีหรือคนที่จะมาเป็นแม่ของลูกเป็นเนื้อหาที่น่าเอามาวิเคราะห์เป็นอย่างมากเลยครับอาจารย์นาอิมครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกคู่ครองนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการเลือกคู่ครองเนี่ยท่านนบีเริ่มต้นด้วยกับทรัพย์สินบางสำนวนหะดีษก็เริ่มต้นด้วยความสวยงามนะครับแสดงว่าต้องมีความสวยงามมีทรัพย์สินมีฐานะนะครับและท่านนบีปิดท้ายด้วยกับเรื่องของศาสนานะครับท่านนบีไม่ได้เอาศาสนาขึ้นมาก่อนแต่ท่านนบีเอาเรื่องอื่นขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะมาปิดท้ายในเรื่องที่มันสำคัญที่สุดในการที่เราจะเลือกผู้ใดผู้หนึ่งนะครับที่จะมาใช้คู่ครองนะครับใช้ชีวิตอยู่เป็นคู่กับเราเนี่ยนะครับจะสวยไม่ผิดนะครับบางคนเนี่ยนะครับบางคนเอาเรื่องอื่นเป็นมาตรฐานรองหมายถึงว่าเลือกศาสนามาก่อนเลยนะครับโอ้ยคนนี้เป็นคนที่เคร่งครัดนะครับยังไงแล้วฉันก็จะใช้ชีวิตกับคนนี้ให้ได้อินชาอัลลอฮ์นะครับก็เริ่มดำเนินการเลยนะครับปรากฏว่าพอไปดูแล้วเขาไม่สวยหมายถึงว่าผู้ชายที่มีหัวใจมีโรคอยู่นะครับอ่อนแอเนี่ยมีศาสนาดีแต่ไปดูเขาไม่สวยเลยตระกูลเขาก็ไม่เป็นมุอัลลัฟสมมุตินะครับเป็นมุอัลลัฟไม่ใช่มุสลิมเดิมตระกูลนี่ก็ไม่ใช่ตระกูลมุสลิมถ้ามีปู่ย่าก็เป็นปู่ย่าที่ไม่ใช่มุสลิมแน่ๆเลยนะครับแล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของฐานะก็ไม่ดีอีกเลยทำให้หัวใจเนี่ยเริ่มสั่นและไปเลือกศาสนาก่อนแต่ลืมคำนึงถึงในเรื่องนี้นะครับก็เลยบางทีเนี่ยทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการเลือกเหมือนกันจริงๆผมเคยอ่านฟัตวาเหมือนกันอาจารย์บุคอรีว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาสนาส่งเสริมให้เลือกศาสนาของผู้หญิงใช่แต่ว่าสิ่งแรกที่ให้ดูเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือความสวยให้บอกให้ดูก่อนเลยเพราะว่าถ้าเราดูความสวยแล้วไม่ประทับใจเราเลิกเลยมันเป็นสาเหตุที่เราปฏิเสธ
ถ้าสมมุติว่าเราเลือกศาสนาก่อนโอเคคนมีศาสนาแล้วแต่พอมาดูอีกทีนึงปรากฏว่าเป็นคนที่ไม่สวยแล้วเราปฏิเสธเนี่ยแสดงว่าเราให้ความสวยเนี่ยมาก่อนศาสนาใช่แต่ถ้าสมมติเราเลือกก่อนว่าดูความสวยสวยไม่สวยถ้าไม่สวยเราไปดูคนอื่นเราก็ไม่ปฏิเสธศาสนาปฏิเสธแค่ความไม่สวยนะฮะแต่ถ้าคนที่สวยแล้วเราไปดูศาสนาถ้ามีก็เอาไม่มีก็ไม่เอาอันนี้เนี่ยจะปลอดภัยกว่าครับนะฮะครับก็เป็นวิธีการนะครับวิธีการคัดเลือกคู่ครองเนี่ยนะครับก็มีลำดับอย่างที่นบีได้เรียงเอาไว้ให้อย่างมีฮิกมานะครับหลายๆคนเวลาอ่านหะดีษเนี่ยก็จะต้องใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เราได้มีความเข้าใจในตัวบทหะดีษนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติด้วยเมื่อกี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อกี้หะดีษท่านนบีนะครับพูดถึงในเรื่องของการเลือกคู่ครองโดยการบอกถึงผู้หญิงจะถูกเลือกด้วยกับ4ประการแล้วคงเป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับมุสลิมะนะครับว่าแล้วถ้าหากว่าฉันต้องการที่จะเลือกคู่ครองบ้างท่านนบีแนะนำไว้ในหะดีษบ้างหรือเปล่าครับนะครับมีหะดีษที่พูดถึงในเรื่องของการเลือกคู่ครองที่เป็นผู้ชายบ้างหรือเปล่าครับครับผมก็อินชาอัลลอฮ์นะครับจะอ่านตัวหะดีษก่อนเล่นอินชาอัลลอฮ์น่าจะมาเสริมในหลังจากเบรกนะฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเวลาก็หมดพอดีอินชาอัลลอฮ์เรามาในช่วงหน้าในพูดกันในหะดีษของการที่ผู้หญิงจะเลือกผู้ชายอย่างไรอินชาอัลลอฮ์ครับพักเด็กสักครู่ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์